อยากรู้จริงๆวันนี้มีข่าวอะไรมาเปิดดูกันวันนี้เรามีข่าวนักเรียนต่อยกันในโรงเรียนนะฮะนักเรียนต่อยกันมันแปลกจริงๆเลยนักเรียนมันไอ้เด็กนะแล้วมันต่อยกันทำไมงงดูข่าวแล้วปวดสมองปิดดีกว่าไหมเนี่ยอย่าเพิ่งปิดถ้าแกปิดฉันจะต่อยแกทีวีพูดตอบได้ด้วยไม่ใช่แค่ตอบนะแต่สามารถพูดได้ด้วยอย่าปิดนะเว้ยงั้นต่อยดีนะฮัลโหลครับบริษัทพอดีทีวีเสียครับมันพูดเองได้ด้วยมาดูหน่อยครับแกไม่รู้ซะแล้วที่นี่มันที่ไหนคุณคุยกับผมหรือว่าคุยกับคนอื่นนะผมมาพูดแทนฉันกำลังคุยอยู่รู้สึกมันปวดควบคุมทีวีได้ไงทำอะไรน่ะท่านต้องการให้ผมทำอะไรครับท่านจงไปจัดการเทคโนโลยีทุกอย่างให้จงได้เมื่อกี้มันโดนเข้าสิงเลยท่านยังอยู่ไหมท่านไหนของแกน่ะอ้าวเฮ้ยท่านออกไปจากร่างแล้วเหรอท่านขึ้นโอ้จริงว่ะไปกว่าเข้าน้ำรู้สึกเพื่อนใส่แปลกเข้าแล้วนายท่านยังอยู่ไหมเดี๋ยวกลับไปรอแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำก่อนจิ้งจกโอ้ยนั่นมันกลัวจิ้งจกได้ไงวะเนี่ยตุ๊กแกใครได้ช่วยด้วยมีจิ้งจกอยู่ในห้องน้ำใครจะได้ช่วยด้วยมีตุ๊กแกอยู่ในห้องน้ำลูก